กุ๊กกุ๊กไก่ไม้หนึ่งกันนี่ไม้เนี่ยไอ้อันนี้ไม้ไหน90ไม่เกินหัวหน้านับมาครับนู่นไงเดี๋ยวก่อนเอาวางแหมไม่ว่าให้กูวางอีก
มันทำไกลไว้สุกว่าทำมันอย่างนี้แต่ทั้งขาดทั้งอะไรอ่ะทั้งขาดทั้งตกสูตรทั้งแรกทั้งขาดทั้งที่ เองแดกกันเยอะหมดเลย ไม่ทราบ เกี่ยวอะไรกับบุรีแต่นะ ข้าวข้าวนี่แล้วเป็นไก่อะไรโอ้ นี่อะไรอร่อย บางคนเขาไม่ซื้อเลย ก็เป็นแล้วถ้ามันติดเราไม่เกิน3 วันนะอาการออกรู้สิผมก็น้องหมอแล้วกินยาไอ้เนี่ยผมจับอะเหล้าขาวรอเป็นขวดเลยขวดเล็กอะ2 วันติดเลยโอ้โหหนีเลยโอ้เหลือมา20 ตัวที่ว่าแม่งแล้วเมื่อวานนะโอ้
เลยนะโอเคตะกูพี่โอเคอะไรครับไก่เอาไหนไม้หนึ่งกันนี่ไม้หนึ่งไอ้อันนี้ไม้ไหน90ครับเนี่ยบอกคนละถ่ายไปเลยไม่เป็นไรพี่ถูกเฉยทอนบางจ้าห้ามลืมนะ